มื่อหลายพันปีก่อนพวกนักล่าได้ค้นพบดวงดาวล้าหลังพวกเขาสอนมนุษย์ให้ก่อสร้างถูกนับถือเป็นเทพเจ้าทุกๆ100 ปีเทพเจ้าจะกลับมาเยือนและเมื่อมาถึงพวกเขาจะได้รับการสังเวยมนุษย์ถูกใช้เพื่อแพร่พันธุ์เหยื่อที่โหดร้ายพวกนักล่าจะต่อสู้กับบรรดาอสูรร้ายเพื่อพิสูจน์ว่าตนคู่ควรกับสัญลักษณ์นั้นแต่ถ้าหากนักล่าแพ้จะต้องไม่มีใครรอดชีวิต